เช้าครับเบียดแต่ว่าลมแรงมากเลยลมแรงขนาดนี้ปลาจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้หลังแรกหายลมแรงมากลมแรงมากนี่คือเขื่อนคลองโพครับโอ้ลมแรงขนาดนี้อันนี้หลังที่สองก็หายไปแล้วครับจะโดนกินน่าจะอยู่ในช่วงพายุพอดีอันนี้ก็ไม่เหยื่อหายครับอันนี้ก็เหยื่อหายครับรู้สึกว่าจะมีหลังติดแล้วครับ